คุณผู้ชมครับปกติเราพูดถึงสงครามเราจะนึกถึงแย่งชิงดินแดนน้ำมันหรืออุดมการณ์ใช่ไหมครับแต่เคยมีสงครามที่ยืดเยื้อเกือบ20 ปีมีเรือรบออกมาไล่ชนกันกลางทะเลแล้วต้นเหตุคือปลาชนิดเดียวเดี๋ยวนะคะปลาเนี่ยนะคะ ไม่ใช่แบบแย่งปลาไปทำ fish and chips แล้วกลายเป็นสงครามจริงๆใช่ไหมคะใช่เลยครับนี่คือสงครามปลาคอตหรือ The Cod Wars ระหว่างอังกฤษมหาอำนาจทางทะเลกับไอซ์แลนด์ประเทศเกาะเล็กๆที่สำคัญคือแทบไม่มีกองทัพเรือแบบอังกฤษเลยแต่ดันชนะได้ถึง3 รอบซ้อนครับ โอ้โหมวยคนละรุ่นชัดๆแล้วเขาชนะยังไงคะเนี่ยวันนี้ Zero to Know จะพาไปดูว่าทำไมปลาถึงสำคัญกว่าเรือรบได้จริง และอาวุธลับของไอซ์แลนด์ไม่ใช่ปืนใหญ่ แต่คือกันไกรครับ อืมก่อนจะไปถึงฉากไล่ชนกลางทะเล ต้องเข้าใจคำว่าปลาคอตสำหรับ2ประเทศนี้ก่อนค่ะสำหรับอังกฤษปลาคอตคือวัตถุดิบหลักของ Fish and Chips เมนูประจำชาติเลยเหมือนบางบ้านขาดข้าวไม่ได้ขาดปลาไม่ได้ อ๋อ อันนี้พอเข้าใจ ประเทศกินปลากันเยอะใช่ไหมครับ แต่ของไอซ์แลนด์มันหนักกว่านั้นมากค่ะ เอกสารบอกเลยว่าช่วงหนึ่งรายได้จากการส่งออกของประเทศ 80-90% มาจากปลา คือปลาไม่ได้เป็นแค่อาหาร แต่เป็นเศรษฐกิจทั้งประเทศเลยนะคะ ปลายเป็นภาษาง่ายๆ คือถ้าปลาหมดเท่ากับประเทศหายใจไม่ออกเลยค่ะ โอเค อืม งั้นนี่ไม่ใช่เรื่องอยากได้เพิ่ม แต่มันคือต้องได้ไม่งั้นพังใช่ไหมครับใช่เลยค่ะ แล้วก็ปัญหามันบานปลายหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 เพราะว่าเทคโนโลยีประมงพัฒนา อังกฤษเริ่มใช้เรืออวนลากขนาดยักษ์ซูเปอร์ทรอลเลอร์เข้ามากวาดปลาหน้าบ้านไอซ์แลนด์แบบเก็บเรียบเลย จนเกิดโอเวอร์ฟิชชิงคือจับเกินกำลังธรรมชาติฝืนตัว เหมือนเพื่อนบ้านเอารถดูดฝุ่นอุตสาหกรรมมาดูดตู้เย็นเรา แล้วบอกขอแค่นิดเดียวเอง ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วไอซ์แลนด์เลยตัดสินใจทำสิ่งที่เสี่ยงชนกับยักษ์ คือประกาศขยายเขตประมงหรือเขตอำนาจทางทะเลของตัวเองออกไปทีละขั้น จริงๆ แล้วสงครามปลาคอตมันเหมือนซีรีส์3 ภาคครับ ภาค 1 1958 จาก 4 ไมล์เป็น 12 ไมล์ทะเล แล้วก็ภาค 2 1972 ขยายเป็น 50 ไมล์ทะเล แล้วภาค 3 1975 ถึง 1976 พีคสุดเลย ขยายเป็น 200 ไมล์ทะเลครับ อ๋อ แค่พูดก็รู้แล้วว่าอังกฤษไม่น่ายอมง่ายๆ เพราะแปลว่าเรืออังกฤษที่เคยหากินตรงนั้น อยู่ดีๆ กลายเป็นเข้ามาในเขตคนอื่นใช่ไหมคะ ถูกต้องครับ อังกฤษส่งราชนาวีมาคุ้มกันเรือประมงตัวเองเลย ภาพมันจะประหลาดมากนะ คือเรือหาปลา มีเรือรบตามประกบเหมือนบอดี้การ์ดเลยครับ ฟังดูเหมือนหนังแอคชั่นที่พระเอกเป็นปลาคอต อ๋อแล้วไอซ์แลนด์ทำยังไงคะ ถ้าไม่มีเรือใหญ่ไม่มีปืนใหญ่จะไปสู้ยังไงเนี่ย เขาไม่สู้ด้วยการทำให้จมครับ แต่สู้ด้วยการทำให้ทำงานไม่ได้ ในภาค 2 ไอซ์แลนด์งัดอาวุธลับชื่อว่าเครื่องตัดอวน หรือ net cutter มันทำงานยังไงคะ หลักการคือเรือยามฝั่งจะเข้าไปใกล้เรือประมงอังกฤษ แล้วก็ลากอุปกรณ์ใบมีดหรือตะขอ ผ่านด้านหลังเพื่อตัดสายสลิงของอวนลากพออวนขาดอวนราคาแพงกับปลาที่จับไล่ทั้งหมด ก็หายวับลงทะเลเลยครับ อ๋อ คือไม่ต้องยิงเรือแต่ยิงรายได้ใช่ไหมคะ แบบโจมตีตรงกระเป๋าตังค์เลย แม่นเลยครับ และนี่แหละที่ทำให้ยักษ์เจ็บ เพราะเรืออาจยังอยู่ แต่ธุรกิจไปต่อไม่ได้ เอกสารยังเล่าบรรยากาศปะทะแบบกวนๆด้วยนะครับ บางลำถึงขั้นเปิดเพลงปลุกใจ Rule Britannia เยาะเย้ยกันกลางทะเล แต่สุดท้ายก็โดนตัดอวนอยู่ดี คุณผู้ชมลองนึกภาพนะคะ อยู่กลางทะเล ลมแรงคลื่นสูง แล้วมีคนขับเรือมาหาพร้อมกันไกลตัดอวน มันทั้งฮาแล้วก็ทั้งเครียดในเวลาเดียวกันเลยค่ะ เออ พอเข้าภาค 3 1975 ถึง 1976 ความเดือดขึ้นไปอีกขั้น เพราะอังกฤษส่งเรือฟริเกตมา และมีการพุ่งชนกันถึง 55 ครั้งตามบันทึกในเอกสารเลยครับ 55 ครั้งนี่คือ โอ้ไม่ใช่เฉี่ยวกระจกนะคะคุณผู้ชม นั่นคือเหล็กชนเหล็กกลางทะเลจริงๆเลย ใช่ครับ แต่ความแปลกคือสงครามยาวเกือบ 20 ปี กลับมีผู้เสียชีวิตโดยตรงแค่1 คน และไม่ได้ตายจากยิงกันด้วยนะครับ เป็นอุบัติเหตุไฟดูดระหว่างซ่อมเรือ มันสะท้อนว่าเป้าหมายจริงไม่ใช่ฆ่าล้าง แต่คือบีบให้ยอมแพ้ทางการเมืองและเศรษฐกิจครับ อืม แล้วคำถามใหญ่กลับมาอีกครั้งค่ะ ถึงจะบีบยังไงไอซ์แลนด์ก็เล็กกว่าอยู่ดี ทำไมอังกฤษถึงยอมล่ะคะ เพราะคำตอบไม่ได้อยู่กลางทะเล แต่อยู่บนแผนที่โลกครับ ช่วงนั้นคือสงครามเย็น
ไอซ์แลนด์อยู่ตรงจุดยุทธศาสตร์ที่เรียกว่า GIUK Gap ย่อมาจาก Greenland Iceland UK เป็นเหมือนประตูที่เรือดำน้ำโซเวียตต้องผ่านถ้าจะออกสู่แอตแลนติกครับ อ๋อ แล้วสหรัฐก็มีฐานทัพที่เคฟลาวิกในไอซ์แลนด์เพื่อเฝ้าประตูนี้ใช่ไหมคะ ถูกต้องเลยครับไอซ์แลนด์เลยถือไพ่เหนือโต๊ะ แล้วขู่ว่าถ้าอังกฤษไม่ยอมรับเขตประมงไอซ์แลนด์จะถอนตัวจากนาโตแล้วจะปิดฐานทัพ โอ้โห ขู่นี่คือยักษ์อาจไม่กลัวปลา แต่พันธมิตรกลัวรัสเซีย ประมาณนั้นเลยค่ะ สุดท้ายนาโต้กับสหรัฐก็ต้องกดดันอังกฤษให้ยอมถอย เพราะเรื่องปลาเทียบไม่ได้กับความมั่นคงทางแอตแลนติกเหนือค่ะ จริงๆ แล้วสุดท้ายอังกฤษก็ยอมรับเขต 200 ไมล์ของไอซ์แลนด์ครับ และนั่นไม่ได้จบแค่ 2 ประเทศนะครับ ผลกระทบมันลามไปทั้งโลกเลยครับ ใช่ค่ะ เอกสารอธิบายว่าเรื่องนี้กลายเป็นต้นแบบสำคัญที่ไปสู่มาตรฐานกฎหมายทะเลสมัยใหม่ โดยเฉพาะความคิดเขตเศรษฐกิจจำเพาะหรือ EEZ 200 ไมล์ทะเล และการประชุมกฎหมายทะเลของสหประชาชาติ UNCLOS 3 ค่ะ แปลว่าสิทธิ์ทำกินในทะเลที่หลายประเทศใช้อยู่ทุกวันนี้ มีรากจากการที่ไอซ์แลนด์ยืนหยัดสู้เพื่อปลาด้วยสินะครับแล้วก็ฝั่งอังกฤษก็มีราคาที่ต้องจ่ายครับ เมืองท่าอย่างเฮาและกริมส์บีที่เคยรุ่งจากประมงน้ำลึกซบเซาหนักมาก คนตกงานจำนวนมากตามที่เอกสารสรุปไว้ครับ เรื่องนี้เลยเป็นบทเรียนว่าในเวทีโลก ความแข็งแกร่งทางทหารอาจแพ้ให้กับความจำเป็นปากท้อง และยุทธศาสตร์ที่อ่านเกมออกค่ะ ปลาตัวเล็ก ถ้าว่ายเป็นแล้วรู้ทิศทางลม ก็หลมอยากได้จริงค่ะ คุณผู้ชมเคยเห็นสงครามไหนที่อาวุธลับเป็นกรรไกรบ้างครับ ถ้าเคยได้ยินเรื่องคล้ายๆกัน คอมเมนต์มาป้ายยากันหน่อยครับ ถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุกๆ ได้สาระเปิดมุมมองใหม่แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าค่ะ กับเรื่องเล่าที่สนุกกว่าที่คิดครับ จากศูนย์สู่รู้สนุกทุกคลิป